성경에 이 하나님의 사랑을 정확하게 나타내는 말씀이 성경이죠. อยู่ในบันทึกในพระคัมภีร์ของพระองค์นะครับเรื่องของรักของพระองค์จะมีแนะนำใน3-4 ข้อนะครับ 네, 그래서 그 말씀을 보면서 저는 하나님의 사랑에 대해서 들으면서 참 눈물을 보시고 울었을 때가 많았어요. เมื่อข้าพเจ้านั้นจะคิดไปแล้วที่เรื่องของรักของพระองค์มาจากพระเจ้าให้แก่เรานะครับก็มีหลายอะไรบ้างครับ 우리 계약성경 3년 하에 있는 말씀 잠깐 보겠습니다. ให้เราเปิดดู2 사무엘 ครับ 3년 하 18장 2 사무엘 บทที่11 23절 บทที่23นะครับ2 사무엘 บทที่11บทที่23นะครับ 네. 이 시간에 기약 얘기를 좀 해보고 싶어요. ขอเชิญเดินหน้ามานี่หนึ่งได้ไหมครับอย่างกายอยู่ในวัดเราเนี่ยยืนยืนอยู่อ่ะเชิญเนี่ยก็ใกล้ก็มีนะครับ 우리 김영경이 여기 오시면 여러분들이 기다리고 오시면 도현형제도 저 김용배에 와서 이렇게 좀 볼까요? 네.ข้อที่23นะครับ2 사무엘 บทที่11ข้อ23 11 ล่ะมีใครที่เจอแล้วขอช่วยอ่านได้ไหมครับ 2 สมูเอลบทที่11ข้อที่ บทที่18 โอ้ที่ ขอโทษนะครับอาจจะซ้ำนี้ไม่ถูกหรือเปล่าบทที่18นะครับ18บทที่23 ข้อที่23นะคะ ถูกต้องนะครับ เขาอ้อนวอนว่าเอาเถิดข้าพเจ้าอยากวิ่งไปใช่ไหมคะอาจารย์ ครับผม โยอาบจึงพูดว่าวิ่งไปสิเอาอาหิมาอัดจึงวิ่งลัดทางผ่านที่ราบขึ้นหน้าชาวพุทธไปใช่ไหมคะอาจารย์ ครับผมถูกต้อง 다윗에게는 많은 아들이 있었습니다. ก็กษัตริย์ดาวิดมีลูกชายมีหลายท่านนะครับ 물론 아내도 몇 명 있었죠. ก็แท้จริงก็แล้วก็มีหลายคนด้วยนะครับ 그래서 그 아내들 중에서 많은 아들을 낳았어요. ก็โดยทั้งภรรยาของเขามีลูกหลานเยอะนะครับ 그 아들 중에서 압살롬이라고 하는 아들이 있었어요. ก็มีคนหนึ่งลูกชายนะครับก็เป็นเด็กชื่ออับซาโลมนะครับ 다윗의 아들 중에서 압살롬보다 더 용모가 뛰어나고 잘생긴 인물이 없었습니다. โดยอยู่ในราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดจะลูกชายนั้นอับซาโลมเป็นหล่อที่สุดและเก่งที่สุด 키가 크고 인물이 장대하고 아주 아름다웠더라. ก็ตัวสูงมากนะครับแล้วก็หล่อด้วย 사람들이 보면은 와 하고 놀랄 정도로 คือว่ามนุษย์เรามองเห็นหน้าของเขาก็จริง 그 압살롬이 어느 날 생각을 했어요. ๆวันนั้นจะอับซาโลมจะคิดอะไรว่านะครับ 내가 이스라엘 나라의 왕이 되어야 되겠다. ข้าพเจ้าเองอยากให้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอล 지금 아버지가 왕인데 자기가 왕이 되겠다. ก็บิดาของเขายังเป็นกษัตริย์อยู่นะครับ 그럼 둘 중에 하나는 죽어야 하는 것입니다. ทางนั้นสองในหนึ่งก็ต้องตายก่อนแล้วก็เป็นกษัตริย์ได้ 여러분 왕 둘이면 안 되잖아요. ก็กษัตริย์มีสององค์ได้ไหมครับ 그래서 압살롬이 왕이 되려고 결심을 하고 민심을 사람들의 마음을 자기 쪽으로 끌어들였어요. แล้วเขาอยากให้เป็นกษัตริย์นะครับก็เลยเขาจะทุกข์ใจ ทุกใจท
ทุกข์ใจของชาวบ้านนะครับ 아, 그 잘생긴 จับใจของ 왕이 ชาวบ้าน 아들, 왕이 아들 왕자가 그 궁궐 대문 앞에 서 있다가 재판을 온다고 해가지고 와, 너 진짜 대단하다. 내가 재판해줄게. 이렇게 말했어. ก็คือว่าเขาหน้าประตูเมืองเยรูซาเล็มนะครับแล้วก็มีคนที่หลายคนเข้ามาขึ้นศาลนะครับว่าต่อว่าเขาจะจัดการให้ 사람들이 여론을 자기적으로 끌어들였어. คือว่าเขาจับใจกำลังร่วมรวมต่อต้านพ่อ 그 헤브론으로 사람을 가서 군사들을 모집해가지고 다이나에게 되들었어. แล้วเขาย้ายไปที่เฮบรอนนะครับแล้วก็เขาจะประท้วงขึ้น 그래서 압살롬 전쟁이 일어나. ก็เลยสงครามขึ้นนะครับ 갑자기 하는 바람에 다이나이 느닷없이 하는 바람에 다이나이 해에서 도망한 겁니다. แล้วคือเขาก็ปฏิวัติแล้วนะครับหลังจากนั้นกษัตริย์นี้ไปนะครับ 왕과 그 모든 권수들을 데리고 이제 유단을 건너서 도망한 เขาคือหนีไปที่ครอบครัวทั้งสิ้นนะครับแล้วก็กลับมาไปนี่ 얼마나 급했든지 신발도 제대로 못 신고 맨발로 걸어서 รีบออกไปจากเยรูซาเล็มนะครับแล้วก็เขาไม่ได้ใช้รองเท้าด้วย 도망을 가고 압살롬이 왕궁의 주인이 되어버렸습니다. และอับซาโลมเข้ามาในเมืองเยรูซาเล็ม 그리고 이제 다윗과 그 딸이 나오면 유단을 건너서 도망한 거예요. และครอบครัวหลายคนในครอบครัวกษัตริย์ดาวิดนั้นจะหนีไปจากเยรูซาเล็ม 그래서 다윗의 부하들과 압살롬의 군대가 전쟁을 벌이는 것입니다. แล้วจะการสงครามขึ้นระหว่างอับซาโลมกับกษัตริย์ดาวิดนะครับ 아버지와 아들의 전쟁입니다. ก็คือว่าสงครามบิดากับลูกชายนะครับ 자, 여기서 한번 문제를 내겠습니다. ก็จะถามพี่น้องนะครับ 압살롬이 아들이 아버지를 죽이려 했겠습니까? 죽이지 않으려고 했습니까? 죽이려고 마음을 먹었습니까? 안 죽이려고 마음을 ใน 먹었습니까? นั้นอับซาโลมอยากจะให้ทุกฆ่าเสียพ่อหรือไม่ 여러분 생각이 어떻습니까? ก็ลองคิดดูสินะครับคือแน่ใจของอับซาโลมจะทุกฆ่าเสียบิดาหรือไม่ 죽이려고 마음을 먹은 거예요. เขาตั้งใจอยากจะทุกฆ่าเสียบิดาของเขา 아버지를 죽이겠다고 죽이고 자기가 왕이 되겠다고 전쟁을 압살롬이 일으킨 거예요. เขาทุกฆ่าเสียให้บิดาของเขานะครับแล้วเขาจะเป็นกษัตริย์ 지금 제가 อยากเป็นกษัตริย์ 사무엘하 18장 읽었지만 사무엘하 15장부터 15, 16, 17, 18 네 장이 지금 전쟁을 이야기하고 있어요. คือว่า15บทที่15 16 17นี่เป็นการสงครามระหว่างอับซาโลมกับกษัตริย์ดาวิด 이제 이튿날 다윗의 군대들이 나갈 때 다윗이 군사들한테 이야기를 합니다. ก็วันรุ่งขึ้นนะครับก็กำลังจะสงครามกษัตริย์ดาวิดจะบอกกับทหารว่า 너희들이 나가서 싸우기는 싸우는데 내 아들 압살롬을 죽이지는 말아달라. พวกท่านจะไปสงครามระหว่างอับซาโลมกับเราแต่ห้ามถูกฆ่าเสียลูกชาย 자식은 아버지를 죽이겠다고 칼을 뺐는데 แม่ลูกชายจะถูกฆ่าเสียพ่อนะครับ 아버지는 지금 그 자식을 죽이지는 말아라고 이야기를 합니다. แต่พ่อนั้นจะห้ามถูกฆ่าเสียลูก 이해가 되십니까? 무슨 เข้าใจ 말인지? ไหมครับ 이해가 되시는 끄떡끄떡하는 이 건강이 도움이 되려고 ถ้าเข้าใจแล้วใช้แบบนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับ 이해가 되십니까? เข้าใจไหมครับไม่ต้องก็ได้มีอย่างนี้ก็ได้ 기가 막히잖아요. ก็เป็นก็จริง 아들은 아버지를 죽이고 네. 자기가 왕이 되려고 전쟁을 ๆแม้ 펼쳤어요. ลูกอยากจะถูกฆ่าเสียบิดาแต่เขาอยากจะเป็นเหมือนสิทธิ์ของกษัตริย์นะครับ 그래서 이제 부득이 아버지 군대하고 아들 군대하고 전쟁이 벌어졌다고요. เลยสงครามระหว่างลูกชายกับพ่อนะครับ 근데 이 전쟁 출정할 때 시작할 때 이 다윗은 그 군인들에게 자기 병사들에게
여기까지 이해가 되시죠? เข้าใจไหมครับ 그때부터 하는 ไม่ 거 เข้าใจ 세우만 อาจารย์ใช้คำว่าห้ามถูกฆ่าเสียเนี่ยเขาไม่เข้าใจครับ อ๋อ ต้องบอ คื ก อ ว่าห้ามฆ่าแค่นั้น อย่า อย่า ฆ่า ฆ่า อย่าฆ่าเสียลูกชายของเขา อย่าฆ่าลูกชาย ผมอาจจะเขาพูดสองคำแล้วพูดแปลโดยตรงนะอันนี้เป็นภาษาเกาหลีพูดไทยแล้วภาษาไทยพูดอะไรก็ผมเป็นคนแปลเขาพูดอะไรผมตามเขานะครับบางอย่างต้องเข้าใจว่านี่คือภาษาเกาหลีมีคำช่วยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเซนได้ยกตัวอย่างนี้ภาษาเกาหลีเป็นที่เมืองไทย4-5อย่างเดียวอย่างภาษาเกาหลีนี่เป็น4-5อย่างนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อให้เด็กเนี่ยเขาพูดภาษาเกาหลีมีหลายอย่างเดียวผมแปลแค่อันเดียวสีฟ้าเขาบอกว่าอย่างนี้สีฟ้าอย่างนี้แบบเขาบอกว่าทุกแปลทุกหรือเปล่าบางอันนี้ก็มีนะครับแต่ถ้าต้องเข้าใจจุดนี้เข้าใจอยู่แต่ผมเป็นผู้แปลที่ต้องตามเขาไม่ได้เป็นผมพูดเองเข้าใจหรือยังครับก็เลยเป็นภาษาเกาหลีพูดได้เดียวภาษาไทยอาจจะพูดไม่ได้อย่างนี้นะโอเคขอบคุณนะครับงั้น그 형님 간주를 좀 크게 해주세요. 우리도 듣게 좀 크게 해주세요. 그만 좀. 지금 뭔 얘기냐면은 그 한국말은 이렇게 형용사가 여러 개 겹쳐서 써서 강조를 하거든요. 근데 태국말은 이게 안 돼요. 근데 저는 이제 형제님 말한 거를 그대로 통역을 하다 보니까 이 사람들은 그걸 이해를 못해요. 이게 언어에 따른 이 한글에서 제가 뭐라고 얘기했냐면 나는 통역자지 내가 말하는 사람이 아니기 때문에 그대로 한 걸 전달하다 보니까 듣는 사람이 좀 이해를 못할 수도 있다 이렇게 얘기했어요. 이거 이제 알아가는 과정에서 나온 길. 자 이해되시죠? 네. 더 이해가 안 되시면은 창세기 11장을 읽어보세요. 다ไม่ได้เข้าใจ 창세기 10장 11장. ถ้าไม่เข้าใจก็อ่านพระธรรมกัปบทที่10กับ11นะ 바벨탑 사건에서 이제 다 답이 나와요. คือว่าอันนี้คำต่อไปเป็นหอบาเบลนะครับ 그래서 이제 참선이 이 말씀을 볼 때 아들은 아버지를 죽이고 왕이 되겠다고 칼을 뽑았는데 คือว่าลูกอยากจะให้ถูกฆ่าพ่อนะครับ 아버지는 자식을 죽이지 말라고 자기 부하들에게 명령을 บิดานี่สั่งให้ว่าไม่เสียหายลูก 눈물 없이는 들을 수 없는 사랑 이야기. นี่คือเป็นความรักที่แท้ของพ่อให้กับลูก 이 전쟁이 벌어졌어요. เราสงครามแล้วนะครับ 이 압살롬은 머리가 이게 길었어요. ก็ว่าอับซาโลมนี่เป็นโผยาวมากนะครับ 그 말을 타고 지나가다가 이 나무 사이로 상수리 나무 사이로 지나가다 머리가 나무에 เมื่ 걸려버렸어. อเขาโผยาวแล้วนะครับตอนนั้นจะไปใต้ต้นไม้พันไปนะครับแล้วโผยาวแล้วก็จะที่นั่นเป็นกิ่งใช่ไหมครับกิ่งก็ไปติดกับตรงนั้น 그러니까 이제 말은 지나가 버리고 사람은 대롱대롱 매달렸죠. แล้วก็จะเป็นหมานี่พันไปแล้วแต่ว่าอับซาโลมก็อยู่บนต้นไม้นะครับ 그래 이제 사람 이 다니엘의 다른 병사들이 저 이제 죽이려고 죽이지 않고 매달려 죽이지 않으니까 왜 안 죽이냐고 요압이라는 장수가 물어봤어요. คือว่าฐานของกษัตริย์ดาวิดนะครับเขาจะชื่อเป็นโยอาบนะครับโยอาบบอกให้ลูกน้องของเขาว่าทำไมไม่ถูกฆ่าเสีย 그러니까 아 왕이 죽이지 말라고 했잖아요. 그렇게 말하는. กษัตริย์ได้บอกไปแล้วเนี่ยอยากฆ่า 그 요압이라는 장수가 나는 다르다 그랬어요. 나는 다르다. โยอาบบอกเองว่าข้าพเจ้าไม่เหมือน 나는 생각이 다르다. ข้าพเจ้าความคิดไม่เหมือน 그리고 칼로 툭 찔러서 죽였어요. แล้วจะให้ฆ่าเสียให้อับซาโลม 요압을 왜 죽였을까요? 요압이 왜 죽였을까요? โยอาบทำไมทำอย่างนี้ 요압의 머리가 이해가 안 되는 거예요. คือว่าเราไม่เข้าใจความคิดของโยอาบ 아버지를 죽이려고 칼을 빼는 놈을 죽이지 말라고 하니 요압은 아무리 이해가 안 เขา 돼요. ไม่เข้าใจคำสั่งของกษัตริย์ดาวิด 그리고 이제 압살롬은 죽었습니다. แล้วสุดท้ายนี้อับซาโลมก็เสียไป 전쟁은 끝났어요. สงครามก็จบแล้วอยู่แล้ว 이제 왕은 성에서 기다립니다. 전쟁이 어떻게 되는가
소식을 기다리고 แล้วกษัตริย์อยากได้เข้าเรื่องสงคราม 소식 전하는 자가 달려옵니다. ก็มีคนหนึ่งจะวิ่งมาหากษัตริย์ 어찌 되었느냐? จะเป็นยังไงบ้าง 전쟁이 이겼습니다. เราชนะแล้ว 압살롬 어찌 되었느냐? ลูกชายเป็นยังไงบ้าง 압살롬 죽었습니다. ตายแล้ว 그 압살롬이 죽었단 말을 듣자마자 지금 여기 내 아들 압살롬아, 내 아들 압살롬아, เมื่อ 내가 너를 대신하여 죽었다면 하는 말이 여기 나와. คือว่าเขาได้ทันทีแล้วว่าลูกชายลูกชายทำไมตายไปแล้วแท้จริงคือข้าพเจ้าตายแทนเขาดีกว่า 이게 아버지입니다. นี่คือเป็นหัวใจของบิดา 이게 아버지의 사랑입니다. นี่คือเป็นความรักของบิดา 압살롬은 자기를 죽이려고 대들었지만 아버지는 그가 죽었단 말을 듣자마자 내 아들 압살롬아, 내 아들 압살롬, 내가 너를 대신하여 죽었더라면 울면서 성문으로 올라가는 ไม่ว่าลูกชายเท่าไรพ่อนะครับแต่พ่อนี้ไม่เหมือนกับความคิดของลูกนะครับ 하나님 아버지의 사랑이 이것입니다. ความรักของพระเจ้าก็เหมือนอย่างนี้นะครับ 인간은 하나님을 등지고 버리고 죄 가운데 빠졌습니다. มนุษย์จะต่อต้านกับพระเจ้าและลงน้องในความบาปนะครับ 사람같이 이렇게 만들어 놓고 거기다가 전하고 있습니다. เขาทำเองและก็ไว้กับลูกเขาโลกนะครับ 그리고 세상에 여러 가지 우상뿐만 아니라 죄악과 쾌락수의 사람들을 좋아하고 하나님을 거부하고 และเราชอบเป็นทหารของโลกต่างๆนะครับและก็เขาต่อต้านกับพระเจ้า 심지어는 하나님을 욕을 합니다. และนินทากับพระเจ้าด้วยนะครับ 하나님을 비난합니다. แล้วใส่ร้ายพระเจ้านะครับ 하나님 없다고 해요. แล้วเขากล่าวว่าไม่มีพระ 하나님을 เจ้า 하나님 무시합니다. เขาดูถูกพระเจ้า 예수 믿는 사람들 비난하고 핍박해요. และเยอะเลยให้คริสเตียนด้วย 그런데 우리 하나님 아버지께서는 그래도 그 사람들을 미워하지 않고 사랑하신다는 거예요. ยังไงก็ตามพระองค์ทรงนำเราอยู่เพื่อเขาอยู่ 고린도후서 5장 14절 아까 마지막 시간 읽어드렸죠. โอเคเราจะมีบทเรียนบทที่5อ่านแล้วนะครับ 한 사람이 모든 사람을 대신하여 죽었은즉 คนหนึ่งที่แทนให้ทุกคน 하나님이신 예수님이 세상에 오셔서 여러분과 나를 대신해서 죽었다고요. ก็พระบิดาพระเจ้าเสด็จลงมาเพื่อยอมสู้ความตายเพื่อท่านทั้งหลาย 우리는 하나님을 무시하고 비난하고 거부하는데 แม้เราดูถูกพระเจ้าและเย่อหยิ่ง 하나님은 나를 대신하여 죽었다고요. พระเจ้าทรงตายแทนเรา 이 다윗은 우리 주 예수 그리스도에 대한 모형입니다. นี่คือเป็นสัญลักษณ์กษัตริย์เป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูคริสต์นะครับ 다윗이 압살롬을 사랑해서 내가 차라리 너를 대신하여 죽었더라면 울었던 것처럼 เขาร้องไห้น้ำตาไหลเพื่อคิดถึงลูกนะครับ 하나님이신 예수님께서 이 세상에 오셔서 여러분과 나를 대신해서 죽었단 말입니다. พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ตายแทนเรา 이것이 십자가의 사랑입니다. นี่คือความรักที่ไม่ยอมแพ้นะครับ 이것이 하나님의 사랑입니다. นี่คือความรักของพระเจ้านะครับ 세상에 어떤 종교에도 이런 일은 없습니다. คือศาสนาในที่ไม่มีเรื่องนี้นะครับ 세상에 수많은 종교가 อยู่ 있습니다. ในโลกนี้มีหลายศาสนานะครับ 그런 종교에 이와 같은 십자가의 사랑이 없습니다. แต่ศาสนาทุกอย่างที่ไม่มีไม่ยอมแพ้นะ 종교는 무엇입니까? ศาสนาคืออะไรครับ 네가 죄를 지었으면 네가 벌을 받아라. ท่านทำบาปแล้วท่านรับผิดชอบเอง 네가 죄를 지었으면 죗값을 네가 받아라. คือว่าท่านทำบาปแล้วท่านควรจะรับโทษ 네가 망할 짓을 했으면 망해라. คือว่าท่านที่ไม่เหมาะสมก็ต้องรับผิดชอบเอง 네가 네 죗값을 네가 받으라는 거예요. ค่าจ้างของความบาปคุณจะชำระเอง 그게 종교예요. นี่คือเป็นเราเรียกว่าศาสนา 그러나 하나님은
네가 죄를 지어서 네가 지옥 가니까 내가 너를 얼마나 사랑했으면 끔찍하게 사랑했으면 내가 너를 대신해서 죽었단 말이에요. ท่านทำบาปและอะไรต่างๆแต่เรารักท่าน 이것이 십자가의 사랑이에요. นี่คือเป็นความรักของไม่ละแคร์นะครับ 나를 대신해서 죽어주시. พระองค์ทรงตายแทนเรา 나를 지옥에서 건지고자 하여 대신 죽어주시. เพื่อให้เราพ้นจากนรกนะครับ 얼마나 사랑했으면 죽어주신다고. เป็นความรักที่รักแค่ไหนมากไหมแล้วจะตายแทนเรา 요한 1서를 보시겠습니다. ให้เรานึ่ง 4장. 요한 1서 4장. นึ่งโยนบทที่สี่นะครับ 9절. บทที่สี่ข้อเก้าหนึ่งคนจะช่วยอ่านได้ไหม 9절을 읽으시고. หนึ่งโยนบทที่สี่นะครับข้อเก้านะครับหนึ่งโยนบทที่สี่ข้อเก้านะครับ นี่คือวิธีที่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ท่ามกลางเราทั้งหลาย คือพระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราจะได้มีชีวิตโดยทางพระบุตรนั้น 하나님의 사랑이 우리에게 이렇게 나타난 바 되었다. ต่อความรักของพระเจ้าปรากฏต่อหน้าเรานะครับ 하나님이 독생자를 예수님을 세상에 보내심은 저로 말미암아 우리를 살리라 하십니다. พระองค์เดียวพระเจ้าประทานพระองค์เดียวเพื่อให้เรามีชีวิตนี้นะ 하나님께서 자기 아들을 죽이심으로 나를 살렸다. ก็พูดหมายถึงที่พระเจ้าทุกขาลูกของพระองค์บุตรของพระองค์และช่วยให้เรารอด 내가 살기 위해서 예수님이 죽었다. เราเองจะมีชีวิตนิรันดร์และพระองค์ทรงยอมสู่ความตาย 예수님이 나를 대신하여 죽지 않았으면 내가 죽고 지옥에 가야 한다. แท้จริงพระเยซูไม่ได้ตายแทนเรานั้นเรารับผิดชอบเองเราต้องตกไปนรกอย่างเดียว 여기 말씀이 그런 말씀. นี่ความหมายนี้นะครับ 그 다음 10절에 보면 또 나와 있습니다. บทที่สิบก็เช่นเดียวกัน 사랑은 여기 있으니 ความรักจะอยู่ที่นี้ 우리가 하나님을 사랑하는 것이 아니오 เราไม่ได้รักพระเจ้า 하나님이 우리를 사랑하사 그 아들을 세상에 보내셨습니다. 이 พระเจ้า 10절 รักเราประทานพระบุตรเสด็จลงมาในโลกนะครับ 죄송한 얘기지만 우리 인간은 하나님을 사랑하는 능력이 없어요. แท้จริงคือมนุษย์ไม่มีอำนาจไม่มีความสามารถรักพระเจ้าได้นะครับ 자격도 없어요. ก็ไม่มีคุณสมบัติด้วยนะครับ 그럴 수 있는 힘이 없다고요. คือว่าเราไม่มีพลังไม่มีความสามารถนะครับ 우리 얼마나 죄덩어리입니까? เราเป็นความบาปเจ็บด้วยในตัวเรา 우리 마음이 얼마나 지저분합니까? คือหัวใจของเราสกปรกมากนะครับ 우리 생각이 얼마나 악합니까? คือว่าความคิดของเราชั่วร้ายจริงๆนะครับ 우리는 이렇게 저놈하고 손가락질하죠. เมื่อเราจะคนที่ทำที่ไม่ดีนะครับเราเชื่อว่าคนนี้ 여기 사람들도 그럴 수 있죠. ก็ที่นี่ก็เหมือนกันไหม 저 나쁜 놈 이렇게. นี่คนนี้เป็นคนชั่วร้าย 저 사람 틀렸다. คนชั่วไม่ถูกต้อง 할 수 있죠. 그런 경우가 있죠. ก็บางครั้งเราทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ 자 보세요. 하나는 저 사람을 가르칩니다. ที่นี่ว่าชี้ให้นิ้วนึงนะครับชี้ให้กับเขาคนที่คุณชั่วช้า 그런데 요거 하나는 양심이 있기 때문에 가운데 주민을 썼습니다. 중간. เราชี้ซ้ำนึงแล้วสามนิ้วนี่เป็นนิ้วตัวเองนะครับ 근데 요 세 개는 너는 그렇게 말하고 있어요. คือว่าที่นี่เราชี้ให้คนที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าสามตัวนี้ชี้ให้เราเองทางเป็นยังไงมันความหมายนี้นะครับ 그러니까 저 사람이 한 가지 잘못이 있으면 나는 세 가지 잘못이 있는 แต่ 걸 ฉัน 괜찮아. มีชั่วฉันนี่ความผิดพลาดหนึ่งอย่างแต่ว่าตัวเองนี่สามเท่านะครับ 이것을 ว่า 죄, ชี้หนึ่งแล้วสามนี่รวมกัน 이게 우리들의 모습이에요.
อันนี้เป็นที่ศรัทธานะครับ 이게 우리의 양심이에요. ภาพของเรานะครับ 지옥 가도 할 말이 없어요. แท้จริงเรา 얼마나 우리가 เราตก 못 ไปนรกก็ไม่มีโอนได้นะครับ 얼마나 우리가 형편없는 เพราะ 죄인입니까? ว่าเราเป็นคนบาปที่จริงๆนะครับ 그런데 우리가 하나님을 사랑한다고요? และเราพูดว่าเรารักพระเจ้าเหรอ 우리가 하나님을 사랑할 수 있다고요? ท่านก็รักพระเจ้าได้เหรอ เป็น 아닙니다. ไปไม่ได้ครับ 하나님이 나를 너무나 사랑하셨기 พระ 때문에 องค์ทรงรักเรามากมายนะครับ 너무나 엄청난 사랑을 มาก 아직 ที่สุดนะครับ 제가 그 사랑을 받고 나니까 조금 갚으려고 하는 것이에요. ข้าพเจ้ารับความรักของพระองค์แล้วอยากจะถวายแด่พระเจ้านิดเดียวนะครับ 그게 우리들의 신앙생활이라고 นี่ 해요. คือเราเรียกว่าอันนี้เป็นความเชื่อในคริสเตียนนะครับ 그래서 우리는 주님 생각하고 주님의 사랑 생각하고 많이 울어야 돼요. 주님 사랑 생각하고 많이 울어야 한다고. ฉะนั้นเราคิดถึงความรักของพระองค์และชีวิตของเรารักษาเองรักษาอะไรเอง 이 사랑의 주님 생각하면서 제가 많이 울었어요. เมื่อเราคิดถึงความรักของพระองค์และรักษาอะไรของพระเจ้าเอง 나같이 못나고 แม้ข้าพเจ้าไม่ได้มอง 부족하고 ไม่พอเพียงอะไร 죄 많은 인간 เป็นความว่าเต็มไปด้วย 뭐 쓴 거 있다고 나 같은 것을 사랑하셔서 คือเราใช้อะไรไม่มีคุณค่าในพระองค์ทรงต้องการเลือกเรา 나를 위해서 죽기까지 하셨을까? เพื่อเรายอมสู้ความตายในไม่กำแพง 죽을 만큼 사랑할 만한 자격이 내가 있었을까? แท้จริงพระเจ้ายอมสู้ความตายแต่รักเรานี่มีงานใครหรือเปล่า 여러분 누구 죽을 만큼 사랑하는 사람 있습니까? คือว่าเรารักที่สุดและเหมือนเท่ากับยอมสู้ความตายไหม 목숨 바쳐 사랑하는 사람 있습니까? มีไหมครับ 그러나 เรามอบชีวิตแล้วจะรักเขา 하나님은 목숨 바쳐 사랑할 만한 분이 พระเจ้าทรงเป็นจริงๆแล้วนะครับ 요한의 제자 igna시스라고 하는 사람이 있었어요. 요한의 제자, 성경 요한